แต่ประชาชนส่วนใหญ่ที่เขามีความรู้ดีมีเหตุมีผลเขาบอกกฎหมายใดๆก็ยับยั้งรัฐประหารไม่ได้ สิ่งที่จะยับยั้งรัฐประหารได้ก็คือพฤติกรรมของการบริหารประเทศของรัฐบาลนั้นๆถ้ารัฐบาลใดบริหารประเทศตามหลักธรรมาภิบาลมีจริยธรรมรัฐประหารยังไงก็ไม่เกิดเพราะถ้าเกิดขึ้นมาประชาชนก็ไม่ขานรับเพราะทุกอย่างเดินหน้าด้วยดีแต่ถ้าเราดูปีพ.ศ. 2549 กันยารัฐประหารเกิดขึ้นเพราะเวลานั้นถ้าเราไปดูสิ่งที่เหล่าบรรดานักพูดนักวิชาการอินฟลูเอนเซอร์ขึ้นไปพูดบนเวทีพันธมิตรนั้นแสดงเห็นว่ารัฐบาลนั้นมีปัญหาได้ข่าวว่ารวบรวมกันได้40กว่าข้อจนกระทั่งเมื่อเหตุเกิด19 กันยา 2549ต๊อบเห็นภาพคนไปเซลฟี่กับรถถังไหมเห็นดอกไม้สำหรับทหารไหมเห็นอาหารแห้งสำหรับทหารไหมก็แสดงว่าประชาชนขานรับรัฐประหารครั้งนั้นเพราะว่ารัฐบาลบริหารประเทศไม่มีธรรมาภิบาลแล้วถ้าไม่ออกมาเนี่ยเกิดการนองเลือดแน่ถูกต้องเมื่อวานนี้ 22 พฤษภาคม 2567 ย้อนกลับไป 10 ปีก่อนครับครบรอบวันรัฐประหารพอดีเลย เราได้เห็นเหล่าทัพนั้นออกมานั่งใน Facebook ผมเองนะฮะในโซเชียลผมเองก็รำลึกขึ้นมามันก็แจ้งเตือนขึ้นมาครบรอบ 10 ปีแล้วหรือนี่แล้วเมื่อวานนี้ครับท่ามกลางกระแสจะยกเลิกรัฐประหารจะปิดสวิตช์รัฐประหารหรืออยากจะให้รัฐประหารอีกครั้งกลับมาโอ้โหบรรดานักการเมืองทั้งหลายโดยเฉพาะพูดตรงๆแล้วก็คือฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายก้าวไกลก็ออกมาห้อยออกมาโหยกันเต็มเลยครับว่าไม่อยากให้มีรัฐประหารอีกแล้ว ประเทศจบแล้วกับการรัฐประหารแต่ทำไมถึงออกมาพูดอีกมันมีแนวโน้มจะเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่ครับอาจารย์เสรีครับคือมีความพยายามของบางพรรคต้องการให้มีการออกกฎหมาย ป้องกันการรัฐประหารแต่ประชาชนส่วนใหญ่ที่เขามีความรู้ดีมีเหตุมีผลเขาบอกกฎหมายใดๆก็ยับยั้งรัฐประหารไม่ได้สิ่งที่จะยับยั้งรัฐประหารได้ก็คือพฤติกรรมของการบริหารประเทศของรัฐบาลนั้นๆถ้ารัฐบาลใดบริหารประเทศตามหลักธรรมาภิบาลมีจริยธรรมรัฐประหารยังไงก็ไม่เกิดเพราะถ้าเกิดขึ้นมาประชาชนก็ไม่ขานรับเพราะทุกอย่างเดินหน้าด้วยดีแต่ถ้าเราดูปีพ.ศ. 2549 กันยารัฐประหารเกิดขึ้นเพราะเวลานั้นถ้าเราไปดูสิ่งที่เหล่าบรรดานักพูดนักวิชาการอินฟลูเอนเซอร์ขึ้นไปพูดบนเวทีพันธมิตรนั้นแสดงเห็นว่ารัฐบาลนั้นมีปัญหาได้ข่าวว่ารวบรวมกันได้40กว่าข้อจนกระทั่งเมื่อเหตุเกิด19 กันยา 2549ต๊อบเห็นภาพคนไปเซลฟี่กับรถถังไหมเห็นดอกไม้สำหรับทหารไหมเห็นอาหารแห้งสำหรับทหารไหมก็แสดงว่าประชาชนขานรับรัฐประหารครั้งนั้นเพราะว่ารัฐบาลบริหารประเทศไม่มีธรรมาภิบาลแล้วถ้าไม่ออกมาเนี่ยเกิดการนองเลือดแน่ถูกต้องเช่นเดียวกับปีพ.ศ. 2557ตอนนั้นเราก็รู้แล้วเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะเรื่องจำนำข้าวเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลบริหารประเทศโดยไม่มีธรรมาภิบาลไม่มีจริยธรรมดังนั้นเมื่อทหารยึดอำนาจในวันที่22 พฤษภาคม 2557ประชาชนจึงแสดงอาการยินดีปรีดาเพราะฉะนั้นกฎหมายใดๆจะกี่มาตราก็ไม่สามารถป้องกันรัฐประหารได้สิ่งที่จะป้องกันรัฐประหารได้นั้นก็คือบริหารประเทศ
โปร่งใส ไม่ทุจริตคิดคด ไม่ช่อฉนกลโกง มีธรรมาภิบาลมีจริยธรรม รับรองทหารไม่กล้าออกมาหรอกเพราะประชาชนจะไม่เอาด้วย รัฐประหารจะสำเร็จก็ต่อเมื่อประชาชนเอาด้วย แล้วทำไมพรรคก้าวไกลเองถึงออกมาโพสต์ออกมาโหนว่ารัฐประหารเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วนะ10 ปีพลเอกประยุทธ์หัวหน้ารัฐประหารหัวหน้าคณะคสช.ในสมัยนั้นก็ออกไปแล้วนะฮะแล้วทำไมมรดกของพลเอกประยุทธ์หรือการเป็นรัฐประหารเนี่ยมันยังอยู่คือมันก็มีคำว่าระบอบทักษิณและระบอบประยุทธ์นะครับพี่เชื่อว่าถ้าคนนิยามว่าระบอบทักษิณคืออะไรเนี่ยคนคงนิยามได้หลายเรื่อง แต่นิยามคำว่าระบอบประยุทธ์เนี่ยพี่เองก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมาพี่ยังจนใจเลยพี่ไม่สามารถนิยามได้หรอกนะว่าระบอบประยุทธ์คืออะไรทำไมเขาติดใจกับมาตรา44นักเหรอซึ่งมาตรา44เนี่ยเป็นมาตราที่ให้ผู้ซึ่งเป็นรัฐาธิปัตย์แปลว่าคนที่ใหญ่ที่สุดในรัฐโดยที่เหนือกว่ากฎหมายใดๆเนี่ยให้ใช้ได้แต่ถ้าเราติดตามดูการใช้รัฐประหารมาตรา44ของพลเอกประยุทธ์นั้นท่านใช้อยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่ท่านขอร้องให้คนบางคนพิจารณาตัวเองแต่เขาไม่พิจารณาตัวเองท่านจึงต้องมีคำสั่งด้วยมาตรา44ให้เขาพ้นตำแหน่งไปกับเรื่องที่สองเรื่องซึ่งถ้าหากเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายปกติธรรมดาจะล่าช้าไม่ทันการกับการแก้ปัญหาท่านจึงต้องใช้มาตรา4ประกาศให้ทำทันทีไม่ต้องผ่านกระบวนการและขั้นตอนท่านไม่เคยใช้มาตรา44ไปรังแกใครไม่เคยไปใช้สารเตี้ยกับใครทั้งสิ้นที่ตอนนั้นเนี่ยช่วงที่เป็นคสช.ก็ถูกคนพยายามจะบอกว่าใช้เลยอันนี้ทำไมมีอาวุธอยู่กับมือแต่ไม่ใช้เพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่พอใจหลายเรื่องและคิดว่าเมื่อมีมาตรา44อยู่ในมือพลเอกประยุทธ์ซึ่งมีฐานะเป็นรัฐาธิปัตย์ในตอนนั้นถ้าเกิดใช้ก็จะสามารถจัดการได้โดยเด็ดขาดแต่ท่านเองคงจะมองว่ามันอาจจะเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบอาจจะเป็นเรื่องสารเตี้ยให้คนมาตำหนิติฉินได้ท่านจึงใช้อย่างกระเม็ดกระแหม่อย่างมัธยัสถ์ไม่ได้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นใครจะมาพูดมาตรา44เนี่ยถ้าหากว่าจะตำหนิลองพูดมาในเชิงประจักษ์สิว่าการใช้มาตรา44ของพลเอกประยุทธ์ในช่วง6ปีแรกก่อนที่ท่านจะมาในปี62เนี่ยนะคะตั้งแต่57จนถึง62เนี่ยช่วยระบุหน่อยสิว่าท่านใช้อะไรที่เข้าข่ายสารเตี้ยเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบรังแกคนคิดต่างอะไรทำนองเหล่านั้นผมหักหลิบแทนแล้วกันนึกถึงที่เขาพูดเนี่ยวาทกรรมของเขาสวไงเนี่ยคนของใครก็สำหรับสวนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่จะมองว่าคนของใครก็ได้แต่จะมองว่าหลักการของสวตั้งแต่2475ก็คือต้องการคนซึ่งมีวุฒิภาวะมีความรู้มีประสบการณ์มาคานอำนาจสสถ้าต้องไปอ่านประวัติศาสตร์นะเขาชัดเจนเลยว่าในปี2475ที่เรามีรัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้งผู้แทนหลายคนมีความเป็นห่วงเป็นใยว่าประชาชนนั้นยังไม่เข้าใจประชาธิปไตยและอาจจะได้ผู้แทนซึ่งไม่มีคุณภาพมาดังนั้นจึงต้องมีพฤทธิสภาสมัยก่อนเรียกพฤทธิสภานะครับไว้สำหรับคานอำนาจในการจะตรวจสอบว่าสิ่งที่สสในสภานิติบัญญัติเนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรเสนอมานั้นมันเหมาะมันควรแค่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมองว่าเป็นคนของใครก็ได้แต่ถ้าเรามองว่าใครคนนั้นที่เลือกมาเขาเลือกมาบนฐานของอะไรเพราะถ้าเกิดต๊อบไปดูพี่ไม่รับประกัน 100% นะเอาเป็นว่าจำนวนมากของคนที่เป็นสสไปดูซิวุฒิภาวะคุณวุฒิประสบการณ์ผลงานที่ผ่านมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่ายกย่องด้วยกันทั้งสิ้นพี่เอ่ยชื่อเลยคุณคำนุนสิทธิสมานอย่างนี้เสรีสุพรรณพานนท์อย่างนี้สมชายแสวงการอย่างนี้คุณหมอพรทิพย์อย่างนี้ถูกไหมคะซึ่งแต่ละคนนั้นเนี่ยต้องไปดูผลงานเขาสินะต้องดูเอาใช้ภาษาฝรั่งหน่อยก็ได้ไปดูโปรไฟล์เขาสินะคะก็การคัดเลือกแบบนั้นคือถ้าใครสามารถไปชี้ไปจิ้มได้ว่านี่ไงไอ้เนี่ยเน่าไอ้เนี่ยไม่มีความรู้อะไรไอ้นี่ไม่มีประสบการณ์อะไรและนี่ไม่มีผลงานอะไรไอ้นี่เป็นมนุษย์สีเทาไอ้นี่เป็นมนุษย์ดำโอ้ยป่านนี้อยู่ไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าอย่างนี้
การเลือกรัฐมนตรีเนี่ยคุณภาพยังสู้สวไม่ได้เลยรัฐมนตรีแค่30 คนนะรัฐมนตรีแค่30 คนน่ะ สว250 คนน่ะเอามาเปรียบเทียบกันเลย10-1อ่ะเอารัฐมนตรีมา1 คนเอาสวมา10 คนรัฐมนตรีมา1 คนสว10 คนสู้กันได้ไหมคุณวุฒิวัยวุฒิบางอย่างก็สู้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะว่าเลือกมาคัดมา คุณก็ลองแย้งคนที่คัดมาเลือกมาสิว่าคนที่เลือกมาคัดมาห่วยแตกตรงไหนอย่างไรทำไมปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐมนตรีบางคนก็มาได้ด้วยอำนาจโอ้ยรัฐมนตรีบางคนน่ะเทาจนจะดำอยู่แล้วแต่สวที่เทาจนดำไม่เจอนะคะภาพลอยมาทันทีเลยนะมีใครบ้างเนี่ยนะชื่อไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะบอกว่าก็คัดกันมาอันนี้คนลุงตู่นี่คนลุงป้อมแต่นี้ถ้าว่าเข้ามาแล้วเลือกมาแล้วใครเน่าอ่ะไม่มีใครเน่านี่ใช่โอเคอาจารย์มองประเด็นนี้ขาดแล้วฮะประเด็นหนึ่งที่อย่างก้าวไกลเนี่ยเขาออกมาพูดไว้นะฮะบอกว่าต้องรื้อมรดกคสช.ไปทีละข้อมี3 วาระแรกคือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างแท้จริงคืออันนี้เป็นผู้ภาครวมถ้าเกิดจะให้ยอมทำพี่ขอบางมาตราได้ไหมคะซึ่งเพื่อไทยเขาก็เห็นด้วยนะอันเนี้ยใช่ไงเพราะเขาไม่พอใจบางมาตราแต่พี่บอกว่าถ้าคุณเนี่ยจะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี60มีปัญหาเนื่องจากว่าร่างในสมัยคสช.ช่วยชี้มาทีละมาตรามาตรานี้มีปัญหาจึงต้องแก้มาตรานี้มีปัญหาจึงต้องแก้มาตรานี้จึงนอกจากมีปัญหาจึงต้องแก้พี่ถามคำถามที่2ด้วยแก้แล้วประชาชนได้ประโยชน์อันใดหรือกลายเป็นนักการเมืองได้ประโยชน์ครับนะฮะคือการที่จะพูดว่าขอแก้ทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไรต๊อบพี่เชื่อว่าเขาไม่กล้าชี้ว่าเขาต้องการแก้มาตราไหนบ้างเพราะอะไรอ้าวมันเป็นประโยชน์ของเขาไงพูดไม่ได้เช่นเขาอยากว่าขอยกเลิกใบดำได้ไหมเพราะใบดำนี่เข้ามาไม่ได้เลยนะในการเมืองหรือว่าถ้าเกิดมีการอะไรล่ะช่อฉนกลโกงอาจจะถึงประหารชีวิตเขาก็โดนกันเป็นนี่ไงหลายตัวเลยยันพิษบอกขอถามรายมาตราเลยที่คุณอยากจะร่างใหม่เนี่ยเพราะมันมีมาตราไหนที่มันเป็นปัญหาและมาตราเหล่านั้นมันเป็นปัญหาของประเทศชาติประชาชนหรือเป็นปัญหาของนักการเมืองเอาละครับเท่าที่คุยมาในเบรกนี้พอจะสรุปได้ว่าคือเราก็ไม่ได้สนับสนุนการรัฐประหารเพราะการรัฐประหารนั้นมันมีผลต่อภาพรวมของความเชื่อถือใช่ภาพลักษณ์ของประเทศมันเสียหายในประชาคมโลกแต่ทีนี้ด้วยพฤติกรรมของรัฐบาลคนที่เข้ามาบริหารประเทศมันเป็นแบบนี้ไงประชาชนคนในประเทศไทยเราเนี่ยถึงได้เลือกที่จะรัฐประหารคือทางออกที่ดีที่สุดคือยินดีกับรัฐประหารอันนี้เราพูดถึงอดีตนะคะ2549กับ2557นะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของอดีตนายกหญิงของไทยกันหน่อยนะครับ เพื่อไทยด้วยนะฮะพูดถึงเรื่องของการรัฐประหารที่ผ่านมาเพื่อไทยเนี่ยโพสต์ในโลกออนไลน์ไว้นะครับบอกว่าการทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลเพื่อไทยส่งผลให้ระบอบประชาธิปไตยหยุดชะงักยาวนานถึง5 ปีแม้มีการเลือกตั้งในปี62แต่ประเทศยังปกครองด้วยผู้นำคนเดิมกับกติกาการเมืองที่คณะรัฐประหารเขียนขึ้นเพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะข้อที่1ที่เธอพูดว่าเกิดการรัฐประหารขึ้นวันที่22-57ขอให้เธอใช้สมองของเธอพิจารณาว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ ถ้ายังนึกไม่ออกก็ทบทวนให้กฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยใช่หรือเปล่าใช่จำนำข้าวใช่หรือเปล่าใช่การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการใช่หรือเปล่าใช่เพราะฉะนั้นที่บอกจะยุติก็จงยุติสิ่งเหล่านี้ซะข้อที่1นี่ข้อต่อไปที่บอกว่าประชาธิปไตยหยุดชะงักอย่างยาวนานถึง5 ปีพี่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีคงจะดูว่าสถานการณ์บ้านเมืองพร้อมที่จะเลือกตั้งแล้วหรือยังเพราะมีคนบางคนยังคงป่วนประเทศไทยไม่เลิกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเร็วเหมือนอย่างครั้งปี49ปรากฏว่าปีเดียวเองบิ๊กบังอยู่ปีเดียวพอมาปั๊บเป็นไงก็แปลว่ายังจัดการอะไรได้ไม่มากนักเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องอยู่นานแต่การอยู่นานเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอยู่เพื่อเถลิงอำนาจเพื่อจะกอบโกยหรืออยู่เพื่อพัฒนาประเทศชาติตอนนี้มีคนหลายคนคิดถึงลุงตู่แล้วบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศในยุคลุงตู่นั้นชัดเจนเหลือเกินซึ่งตอนนี้ให้กลับมาคงไม่มีทางแล้วไม่มีทางนะในแง่ของหลักเศรษฐศาสตร์เขามีคำหนึ่งซึ่งหลายคนเขาก็ไม่ชอบคำนี้นะ benevolent dictator
แปลว่าเผด็จการผู้มีคุณธรรมมันก็มีคนบางคนที่ใช้อำนาจเหมือนประหนึ่งเผด็จการแต่ไม่เคยใช้อำนาจในทางชั่วร้ายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้นำสิงคโปร์ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบนี้ก็คือหมายความว่าเขามีอำนาจเหนือใครๆทั้งหมดแต่เขาไม่เคยใช้อำนาจในทางชั่วร้ายเขาใช้อำนาจในเชิงที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นการที่ลุงตู่อยู่5ปีที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยหยุดชะงักถามว่าลุงตู่ใช้เผด็จการกับใครตรงไหนอย่างไรแม้แต่มาตรา44แม้แต่อดีตนายกหญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะอันไหนก็โพสต์ภาพตัวเธออยู่ต่างประเทศนะฮะแล้วก็รอความหวังที่จะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะคำว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่กระบวนการเราดูพิธีปฏิบัติการที่มีการเลือกตั้งนั่นเป็นหนึ่งในกระบวนการประชาธิปไตยแต่พอเลือกตั้งได้แล้วเนี่ยต๊อบเคยได้ยินคำว่าเผด็จการรัฐสภาไหมอันนี้เห็นอยู่ก็แปลว่ามีสสอยู่ในมือและสามารถสั่งได้ว่าจะให้โหวตไปทางไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นก็คือการฟังเสียงประชาชนไม่ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดดังนั้นเนี่ยสมัยลุงตู่ถึงแม้ว่าลุงตู่นั้นจะเคยมีจะเป็นรัฐาธิปัตย์มีมาตรา44อยู่ในมือแต่ไม่ได้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยและในขณะเดียวกันเมื่อหลังจากการเลือกตั้งปี62มาเป็นรัฐบาลลุงตู่ก็ทำงานพัฒนาประเทศอย่างมากคนพยายามจะล้มลุงตู่ทุกสมัยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะลงคะแนนได้หรือลงคะแนนไม่ได้ต๊อบมีเรื่องอะไรที่สามารถเด็ดหัวลุงตู่ได้ไหมใช่ใช่อันนี้ต้องย้อนถามท่านอดีตนายกหญิงนะครับว่าจำได้ไหมว่ามีคนติดคุกไม่ได้ประกันในรัฐบาลแห่งความหวังที่จะโพสต์เอาไว้เนี่ยเยอะกว่ารัฐบาลที่สืบทอดอำนาจซะอีกถูกต้องคืออย่างที่บอกลุงตู่ไม่เคยใช้มาตรา4เป็นสารเตี้ยกับใครทั้งสิ้นครับลุงตู่ถูกด่าสาดเสียเทเสียแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนแต่ลุงตู่ก็ไม่เคยใช้อำนาจมาตรา14ที่มีในมือในสมัยที่เป็นรัฐาธิปัตย์ในการจัดการกับคนเหล่านั้นลุงตู่บริหารประเทศด้วยความอดทนต่อการกลด่าด้วยภาษาที่ต่ำตมหยาบคายและเป็นความเท็จเอาละครับวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับเรื่องของการรัฐประหารและการครบรอบ10ปีรัฐประหารเราพูดถึงพรรคการเมืองเลยนะที่ออกมาโหนออกมาห้อยเกี่ยวกับเรื่องของการรัฐประหารว่าไม่อยากเกิดแล้วต้นตอของรัฐประหารมันเกิดจากอะไรวันนี้ท่านผู้ชมก็คงเห็นความลับที่ถูกไขออกมาแล้วนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วนะครับก่อนจากกันไปดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยู่ตรงหน้าของเรา2คนนี้นะครับเอาไว้เพื่อที่จะดูรายการเราแล้วก็อยู่กับรายการเราไปนานๆนะครับวันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ